สวัสดีครับกลับมาพบกับ Sharing Closet Channel อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับวันนี้เราก็มีกางเกงมารีวิวให้เพื่อนๆดูอีกแล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นโมเดล LVC นะของ Levi Vintage Clothing นะครับ 501XX โมเดล 1955 Made in USA ครับครับผมก่อนอื่นก็ต้องกล่าวก่อนว่าไอ้ Levi LVC นะครับไอ้คำตัวย่อ LVC เนี่ยก็คือ Levi Vintage Clothing นะครับซึ่ง LVC นะก็ถือเป็นลายการผลิตอีกลายหนึ่งของทาง Levi นะครับอเมริกาซึ่งทำออกมาเพื่อรองรับกลุ่มผู้บริโภคที่ยังชื่นชอบใน Levi Vintage นะครับที่ได้เลิกผลิตรีวายได้เลิกผลิตไปตั้งแต่ปี70 80นู่นแล้วนะครับแต่ว่ายังได้รับความนิยมจากผู้ที่ชื่นชอบนะครับผู้ที่ชื่นชอบในความวินเทจอะไรประมาณเนี้ยทางรีวายเนี่ยก็เลยมีโปรเจกต์ทำเป็น LVC ตัวนี้ขึ้นมานะครับโดยเป็นการรีโปรดักชันนะครับกางเกงยีนของรีวายโดยมีต้นแบบมาจากLevi Vintage ในยุคต่างๆของ Levi นะครับก็จะเอาชื่อของ Levi แต่ละยุคแต่ละปีเนี่ยมาตั้งเป็นชื่อโมเดลอย่างตัวนี้ก็จะตั้งชื่อว่า 501XX โมเดลปี 1955 นะครับก็จะเป็นกางเกงที่มีรายละเอียดเหมือนกับตัว Vintage ในปี 1955 ตอนนั้นอะไรประมาณนี้นะครับโดย Levi Vintage Clothing ก็มีด้วยกันหลากหลายโมเดลนะครับเป็น10โมเดลเลยก็จะมี1901 1933 1937 1955อะไรประมาณนี้นะครับก็ลองไปหาดูในอินเทอร์เน็ตนะครับมีบอกเยอะแยะเลยแต่ที่วันนี้ที่เราจะมานำเสนอให้ดูก็คือปี1โมเดลของปี1955นะครับโอเคสำหรับ LVC นะครับก็คือเริ่มผลิตในปี 1996นะครับครับผมเป็นช่วงที่เป็นยุคที่รีวายมีคู่แข่งทางการค้าทางที่เกี่ยวกับกางเกงยีนค่อนข้างเยอะยอดขายก็ได้รับมีส่วนแบ่งมาแบ่งยอดขายไปอะไรประมาณนี้นะครับผมรวมทั้งยีนจากประเทศญี่ปุ่นเองนะครับที่ทางญี่ปุ่นเห็นว่าไอ้รีวายวินเทจเนี่ยมันยังได้รับความนิยมอยู่ยังมีคนต้องการอยู่อะไรประมาณนี้ทางรีวายญี่ปุ่นก็ได้ซื้อลิขสิทธิ์ของทางรีวายอเมริกาไปเพื่อไปผลิตเป็นยีนรีโปรดักชันที่เป็นริมแดงมีเป็นตัวเลดแท็บบิ๊กอีพวกนี้นะครับเพื่อมาขายให้กับคนที่ยังอยากได้ต้องการของวินเทจอะไรประมาณนี้ก็ได้รับความนิยมขายดีอะไรประมาณนี้นะครับรีวายก็เลยเห็นว่าในเมื่อของเนี่ยไอ้รีวายเนี่ยมันเป็นลิขสิทธิ์ของของฉันเองนะครับเครื่องจักรอะไรฉันก็มีอยู่ทำไมจะต้องให้ญี่ปุ่นมันมาทำเพื่อขายได้แล้วนะครับขายโกยเงินแบ่งส่วนแบ่งตลาดรีวายก็เลยผลิตพระเอกมาเป็นโมเดล LVC ตัวนี้นะครับแต่ก่อนที่รีวายเนี่ยจะผลิตโมเดล LVC อย่างเต็มรูปแบบเนี่ยรีวายก็เคยออกโมเดลรีโปรดักชันนะครับกางเกงรีโปรดักชันออกมาก่อนแล้วในปี1992ถึง1995ก็คือรีวาย110 ปีนะครับใช้ชื่อรุ่นว่ารีวาย110 ปีตัวนี้จะเป็น110 ปีนะครับด้านในก็จะเป็นกระเป๋าอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเราจะมาทำรีวิวทีหลังนะแต่บอกไว้ก่อนว่าก่อนที่รีวายจะมี LVC เต็มตัวเนี่ยเขาก็ได้มีการลองทำเป็น110 ปีเนี่ยออกมาก่อนละก็เป็นพวกเลดแท็บบิ๊กอีริมแดงอะไรพวกนี้เหมือนกันนะครับก็คือทำรีโปรดักชันตัววินเทจนี่แหละก็ได้รับความนิยมรีวายก็เลยเริ่มเดินเครื่องผลิต LVC ในต่อมานะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเรามารีวิวกันแต่ตัวนี้เลดแท็บมันหายไปแล้วครับโดย Levi LVC เนี่ยก็ถือว่าเป็นรีโปรดักชันแบบระดับพรีเมียมนะครับเพราะว่า Levi เนี่ยใส่ใจในรายละเอียดของ Levi LVC เนี่ยค่อนข้างที่จะมากนะครับมีการใช้ผ้าที่ทอเป็นผ้าแบบเก่าจากโรงงานโคนมิลนะครับหน้าแคบแบบของวินเทจเลยครับแล้วก็มีการเก็บรายละเอียดต่างๆกระดุมรีเวทผ้าได้
การตัดเย็บมานะครับก็ใช้เครื่องจักรแบบเก่าเพื่อที่จะให้ได้ฟีลของกางเกงรุ่นวินเทจจริงๆอะไรประมาณนี้ใกล้เคียงไม่ใช่จริงๆคือใกล้เคียงกับวินเทจให้ได้มากที่สุดนะครับผมผ้าก็ใช้ผ้าโคนเดนิมนะโคนมิลผ้าจากโรงงานโคนมิลนะครับก็คือเป็นผ้าจากโรงงานบริษัทโคนมิลนั่นคือซัพพลายให้กับทางรีวายมาตั้งแต่ตัววินเทจและก็กลับไปผลิตโดยใช้เครื่องจักรเก่าเพื่อผลิตผ้าหน้าแคบออกมาใช้ในการตัดเย็บก็ใช้การตัดเย็บจากเครื่องจักรเก่านะครับวัสดุก็หามาให้ใกล้เคียงของเดิมของวินเทจให้ได้มากที่สุดนะครับเป็นกางเกงที่น่าสนใจนะเพราะว่าตัวนี้ก็ปัจจุบันก็เริ่มจะหายากสภาพสมบูรณ์เนี่ยเริ่มจะหายากขึ้นทุกวันแล้วเหมือนกันน่าเก็บสะสมไว้เหมือนกันนะตัวนี้ครับโดยทรงของกางเกงตัวนี้ก็จะเป็นทรงขากระบอกนะครับขากระบอกที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึงตามสไตล์ของกางเกงยุควินเทจยุคโบราณนะครับตัวนี้ก็ปลายขาประมาณ 8.5 ครับผมใหญ่นิดนึงนะครับแต่ก็ถือว่ายังไม่ใหญ่มากเท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้เล็กไม่ใช่กระบอกเล็กนะครับโอเคเดี๋ยวเล่ามาดูในรายละเอียดของกางเกงตัวนี้กันนะครับเริ่มจากป้ายประเก็นด้านหลังโมเดล1955เนี่ยคือเป็นปีแรกที่รีวายเปลี่ยนป้ายหลังกางเกงนะครับหลังเอวเนี่ยจากป้ายหนังมาใช้เป็นป้ายกระดาษประเก็นแบบนี้นะครับตามเบิร์ดก็จะเหมือนเดิมนะครับคล้ายๆกัน Levi's Stout & Co San Francisco Original Rivet มีโลโก้ม้าถึง2ตัวดึงกันอยู่ด้านล่างตรงนี้เป็นแบบป้ายวินเทจนะ Every Garment Guarantee บอกรุ่น 501XX L 31ยาว36มาตรงนี้ก็จะเป็น Red Tab Big E 2 ด้านนะครับRed Tab Big E 2 ด้านขอบกระเป๋าหลังเป็นแบบเย็บแบบซิงเกิลนะครับตรงนี้เป็นรีเวทซ่อนนะครับ Conceal Rivet ก็คือว่าจะไม่มีรีเวทโผล่มาตรงนี้แล้วซึ่งถ้ารีเวทโผล่มาตรงนี้มันจะไปจากการที่มันขีดข่วนเบาะโซฟากระเป๋าไม่ใช่กระเป๋าเบาะโซฟาเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆนะครับรีไวก็เลยซ่อนมันไว้ในผ้าแสกดำจมแบบนี้ปีกนกอันนี้ก็จะเริ่มมีแบบเฟดแล้วก็เริ่มสึกละจากการใช้งานนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันบ้างครับเป็นกางเกงกระดุมนะครับ501กางเกงกระดุมเม็ดบนแล้วก็มีเม็ดล่างอีก4เม็ดแบบนี้นะครับรีเวททองแดงนะครับด้านในก็แบบนี้ Levi LS & Co San Francisco นะครับ Levi Stout & Co San Francisco กระเป๋า Coin Pocket ด้านในเป็นริมผ้าแบบนี้นะครับแบบเดียวกับที่ริมขากางเกงเป้าด้านล่างก็มีเย็บย้ำเป้าตรงนี้เพื่อความคงทนแข็งแรงภายในหมุดย้ำรีเวทนะครับก็จะเป็นตัวอักษรการ L-S L.S and Co San Francisco Levi Stout & Co San Francisco โดยจะเป็นหมุดย้ำรีเวทจะเป็นตัวหนังสือนูนหมุดย้ำทองแดงตัวหนังสือนูนนะครับแบบนี้ขอบเอวเย็บซิงเกิลนะครับขอบเอวด้านบนเย็บซิงเกิลขอบเอวซิงเกิลเย็บจบแบบ V stitch นะครับเย็บเป็นตัว V แบบนี้ V stitch กระดุมตัวนี้จะเป็น555นะครับแต่อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่คือตอก555
แคร์แท็กด้านในแคร์แท็กด้านในจะเป็นแบบนี้ครับเป็นภาษาญี่ปุ่นบอกวิธีการซักล้างเป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ตัวนี้ที่เราเคยรีวิวไปในคลิปก่อนๆนะครับภาษาญี่ปุ่น3ตัวนี้ก็คือบอกว่าทำในอเมริกานะ Made in USA ตรงนี้ก็เขียนว่า Levi Strauss Japan KK Made in San Francisco California USA ด้านหลังบอกเอวบอกความยาวรุ่นรหัสผ้านะครับตรงนี้ไม่มีข้อมูลนะจะมาตรงนี้คือกระดุม555แบบที่เมื่อกี้นะครับเดือนปีผลิตก็คือเดือน10ปี1998ครับนี่นะครับจากที่บอกว่าเป็นหมุดซ่อนรีเวทซ่อนมุมกระเป๋าหลัง4จุดด้านในก็จะมีหมุดย้ำให้เห็นอยู่แบบนี้อันนี้ก็คือหมุดย้ำด้านหลังกระเป๋านะครับหมุดย้ำของรีเวทซ่อนครับก็จะมีตัวหนังสือ LS and Co San Francisco เหมือนกันอยู่อันนี้จะเป็นแบบนี้แสกจมแสกดำจมด้านในก็เป็นแบบนี้ครับแสกจมเย็บย้ำเป้าภายในแน่นๆด้วยลูกโซ่แบบนี้ครับค่อนข้างที่จะคงทนแข็งแรงนะครับเป็นกางเกงที่รายละเอียดดีนะครับผ้าสวยผ้าคนมิวตัวนี้กระดุมส่วนมากLVC ที่เจอนะครับในช่วงต้นนะก็คือช่วงปี96ถึงปี2003ที่ผลิตในอเมริกาเนี่ยจะเป็นกระดุมเบอร์555กับ554นะครับโดยเบอร์กระดุมเนี่ยเขาก็จะบอกประมาณว่าเกี่ยวกับโค้ดของบริษัทและโค้ดของโรงงานที่ผลิตกางเกงตัวนี้นะครับโดยกระดุม555เนี่ยจากที่หาข้อมูลมาเนี่ยก็จะเป็นโรงงานในวาเลนเซียสตรีทแฟคทอรี่นะครับถือว่าเป็นรุ่นเป็นโรงงานเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมนะครับตัวนี้นี่ครับโดยรวมก็ยังสวยนะครับกระดุมสีเงินแบบนี้กระดุมเม็ดล่างผ้ายังเข้มนะครับตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูขากันบ้างครับขาด้านนอกเป็นผ้าริมนะครับผ้าริมแบบนี้ผ้าริมแดงที่เขาเรียกกันริมแดงนะครับก็จะเป็นขาวๆแล้วก็จะมีแดงอ่อนๆชมพูมองเห็นลางๆนะครับแบบนี้ด้านในกางเกงแบบกางเกงวินเทจก็เย็บซิงเกิลทั้ง2ด้านของริมแบบนี้นะครับเก็บรายละเอียดกางเกงวินเทจมาขาด้านในจะเป็นเส้นเดียวแบบนี้นะครับเป็นเส้นเดียวด้านในเย็บแบบนี้ปลายขาที่จริงตัวนี้จะถ้าของเดิมมันจะเป็นลูกโซ่นะครับเชนสติทปลายขาแต่ตัวนี้มันตัดมาแล้วก็ไม่ตัดมาก็คือไม่ใช่ปลายขาเดิมนะครับตัดมาแล้วก็เย็บเป็นเส้นเดียวมาแต่ก็ไม่เป็นไรบอกว่าเอาเป็นว่าถ้าเป็นของเดิมต้องเป็นปลายขาลูกโซ่นะโอเคครับเดี๋ยวเราจะให้ดูใกล้ๆทีหนึ่งผ้ายังเข้มมีขนอยู่พอสมควรการเย็บต่างๆนะครับป้ายเลดแท็บบิ๊กอี2หน้านะครับ
โอเคครับ โดยรวมของกางเกงตัวนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับครับก็จบลงไปแล้วนะครับกับการรีวิวกางเกง Levi's Vintage Clothing โมเดล 501XX ปี 1955 Made in USA นะครับก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆกันนะครับสุดท้ายนี้ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปก็คอมเมนต์แนะนำติชมกันได้นะครับยินดีรับฟังทุกข้อเสนอนะครับผมก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆกันนะครับแล้วพบกันใหม่ครับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องแชร์ลิงก์คอร์สเสร็จด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมยังมีกางเกงดีๆจะมานำเสนอให้เพื่อนๆอีกเยอะแยะเลยครับเท่านี้ครับบ๊ายบาย